เรื่องเล่าของคนกลัวผีที่ดินหรือสถานที่ก่อสร้างของหน่วยงานราชการส่วนใหญ่มักเป็นที่ที่มีเรื่องเล่าต่อกันมาโดยเฉพาะสถานศึกษาและในเรื่องเล่าของคนกลัวผีบทที่ 20 นี้ผมขอเสนอเรื่องสยองขวัญในรั้วมหาลัยตอน 2ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเรื่องหลอนทุกคนนะครับที่ฟังอยู่ในณขณะนี้ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในรายการเรื่องเล่าของคนกลัวผีก่อนที่จะมารับชมรับฟังกันผมขอเวลาเพื่อนๆเพียง2 วินาทีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยและในช่วงเดือนนี้นะครับเป็นเดือนแห่งวันสงกรานต์ผมจะขอเสนอธีมเรื่องสยองขวัญในรั้วมหาลัยและในคลิปนี้ผมก็จะได้นำเสนอเรื่องราวจากรั้วมหาลัยมาให้เพื่อนๆฟังทั้งหมด2 เรื่องด้วยกันนะครับมันก็เป็นเรื่องตามหน้าเว็บไซต์ทั่วไปนี่แหละเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วเรื่องที่1ครูหอนเรื่องราวสุดสยองขวัญจากรั้วมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเมื่อดูจากประวัติคร่าวๆของมหาลัยสวนสุนันทาแล้วเรื่องความเฮี้ยนไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะแต่แรกเดิมทีก่อนที่จะมาเป็นมหาลัยแต่ก่อนเคยเป็นวังเก่าของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ซึ่งเป็นอัครมเหสีพระองค์แรกของรัชกาลที่ 5เด็กนักศึกษาที่นี่ส่วนมากจึงเรียกตัวเองว่าลูกพระนางและเนื่องจากเป็นสถานที่ที่เก่าแก่จึงไม่น่าแปลกที่จะมีเรื่องเล่าและเรื่องราวเร้นลับแม้กระทั่งชั้น 4ของตึกศิลปกรรมเป็นชั้นของศิลปะการแสดงประกอบไปด้วยนาฏศิลป์ไทยและการแสดงไทยว่ากันว่าครูหอนคือศิษย์เก่าของมหาลัยแห่งนี้ที่เรียนเอกนาฏศิลป์ด้วยความรักและผูกพันครูหอนจึงได้กลับมาเป็นอาจารย์สอนในรั้วมหาลัยสวนสุนันทาแห่งนี้และได้เสียชีวิตไปด้วยโรคปอดติดเชื้อจึงมีเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาว่าเมื่อตอน4 ทุ่มยาม2 คนได้ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาชั้น 4ในตึกนาฏศิลป์เพื่อมาตรวจความเรียบร้อยตามปกติและเพื่อไล่เด็กๆที่เขายังไม่ยอมกลับบ้านนั่นเองแต่พอขึ้นลิฟต์มาชั้น 4ลิฟต์ก็เปิดออกยาม2 คนก็เห็นเงาของคนลางๆยืนอยู่สุดทางเดินของอาคารชั้น 4แห่งนี้พี่ยามทั้ง2ครับคิดว่าเป็นนักศึกษาก็เลยตะโกนบอกว่าทำไมยังไม่กลับบ้านอีกนี่มันดึกแล้วนะตึกปิดแล้วแต่คนที่ยามเห็นที่ยืนอยู่อีกฝั่งนั้นก็ไม่ยอมตอบจนยามทั้ง2 คนเขาโมโหครับจึงได้เดินเข้าไปหาพอเข้าไปใกล้ๆภาพที่เขาเห็นก็เหมือนคนธรรมดาไม่ผิดแปลกอะไรแต่ยามทั้ง2 คนก็ถึงกับตกใจร้องเสียงหลงเพราะชายคนนั้นไม่มีท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปไม่มีอะไรเลยและที่ยิ่งน่าสะพรึงเข้าไปอีกก็คืออยู่ดีๆชายคนนั้นก็ตั้งวงฟ้อนรำทำเอาพี่ยามทั้ง2 คนวิ่งกันป่าราบแทบจะหนีกันไม่ทันซึ่งวิญญาณของชายที่ฟ้อนรำนั้นทุกคนที่ฟังเรื่องราวก็ต่างโจทย์จันว่านั่นคงเป็นวิญญาณของครูหอนที่กลับมาเยี่ยมเยียนมหาวิทยาลัยของตัวเองเรื่องที่2ด้ายแดงเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสุดสยองขวัญในรั้วมหาลัยสงขลานครินทร์หรือมหาดใหญ่นั่นเองเรื่องราวของมหาลัยแห่งนี้น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะมหาลัยแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงมหาลัยครับแต่ยังเป็นพยาบาลประจำจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของภาคใต้อีกด้วยซึ่งขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาลก็ไม่ต้องแปลกใจเลยครับว่าจะมีเรื่องราวขนหัวลุกมากขนาดไหนโดยเฉพาะเรื่องเล่าด้ายแดง
ที่ตึก MNL เป็นตึกสำหรับวิชากายวิภาคศาสตร์พูดง่ายๆคือตึกที่ใช้เก็บร่างกายของอาจารย์ใหญ่นั่นเองครับและมีอยู่วันหนึ่งเด็กปีหนึ่งได้มาเรียนในตึกแห่งนี้ครั้งแรกจึงได้ไปถามยามนะครับว่าลิฟต์อยู่ตรงไหนพี่ยามและพี่ยามก็ได้ตอบเส้นทางตามปกติครับแต่ก่อนจากกันเด็กคนนี้สังเกตว่าที่ข้อมือของยามคนนี้มีด้ายแดงผูกอยู่และหลังจากนั้นครับเด็กคนนี้เป้าหมายของเขาก็คือไปชั้น5เขาเลยกดลิฟต์ขึ้นไปครับตามปกติแต่สิ่งที่น่าขนลุกก็คือลิฟต์ดันเปิดที่ชั้น2โดยไม่ทราบสาเหตุและผมบอกเลยครับว่าชั้น2นั้นคือชั้นที่เขาใช้เก็บร่างของครูใหญ่นั่นเองซึ่งตอนนั้นเด็กปีหนึ่งคนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าไม่รู้เรื่องว่าชั้น2คือห้องเก็บร่างของครูใหญ่หลังจากเรียนเสร็จเด็กคนนี้ก็ไม่เคยเจอยามคนนั้นที่มีด้ายแดงผูกอยู่อีกเลยไม่ว่าจะกลับไปเรียนที่ตึกนี้อีกกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ไม่เคยเจอพี่ยามคนนี้แล้วเด็กปีหนึ่งคนนี้ก็ถึงกับช็อกเพิ่มขึ้นอีกเมื่อเขามารู้ว่าที่ตึก MNL ไม่เคยมียามประจำการอยู่เพราะจริงๆแล้วมีคนเล่ากันว่ายามที่ผูกด้ายแดงที่ข้อมือคนนั้นน่าจะเป็นครูใหญ่ที่ร่างของเขาอยู่ตึกนี้นั่นเองเพราะการผูกด้ายแดงที่ข้อมือคนเป็นเขาจะไม่ผูกกันด้ายแดงจะผูกไว้กับร่างของครูใหญ่เท่านั้นและนี่แหละครับก็คือเรื่องราวสยองขวัญในรั้วมหาลัยเรื่องที่2และเรื่องที่3ของธีมในเดือนนี้ลองมาติดตามรับชมและฟังกันดูนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวสยองขวัญจากรั้วมหาลัยแห่งไหนอย่าลืมนะครับใครมีเรื่องเล่าเรื่องหลอนที่จะมาแชร์หรือมาฝากผมเล่าก็อินบ็อกซ์ใน Facebook มาได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ดีสคริปชั่นด้านล่างนี่เลยและสุดท้ายนี้ใครที่ชอบเรื่องเล่าแบบสไตล์เซนคนกลัวผีอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยและคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ